ชิลีประเทศที่มีรูปร่างเรียวยาวราวกับเส้นได้ถูกขนาบด้วยกำแพงยักษ์อย่างเทือกเขาแอนดีสและมหาสมุทรแปซิฟิกที่ซึ่งเราจะสามารถสัมผัสหิมะบนยอดเขาและโต้คลื่นในมหาสมุทรได้ในวันเดียวกันดินแดนแห่งนี้ซ่อนพลังงานมหาศาลที่พร้อมจะฉีกเปลือกโลกขุมสมบัติใต้พิภพที่กำลังจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงโลกอนาคตไปจนถึงปริศนาบนฟากฟ้าที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และจักรวาลคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบครับว่าดินแดนแห่งนี้ท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติและเปลี่ยนความเปราะบางให้กลายเป็นความยืดหยุ่นอันน่าทึ่งได้อย่างไรไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับการตั้งอยู่บนขอบด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ทำให้ชิลีกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความตื่นตัวทางธรณีแปรสันฐานสูงที่สุดในโลกประเทศนี้ทอดตัวยาวอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟซึ่งเป็นจุดบรรจบที่แผ่นเปลือกโลกนัสกามุดตัวลงใต้แผ่นอเมริกาใต้การเสียดสีนี้บ่มเพาะแรงเค้นมหาศาลและเมื่อมันทนไม่ไหวพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาก็เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาลในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 1960 เวลา 15:11 นาทีมนุษยชาติได้ประจักษ์ถึงความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองวันดีเวียด้วยความรุนแรงระดับ 9.5 ถึง 9.6 ริกเตอร์ซึ่งเป็นสถิติที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกไว้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แผ่นดินสั่นสะเทือนยาวนานถึง 10 นาทีพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาถึง 20,000 ลูกผลกระทบไม่ได้หยุดอยู่แค่แผ่นดินที่แยกตัวคลื่นสึนามิสูงกว่า 25 เมตรได้ก่อตัวขึ้นและเดินทางกวาดล้างข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปไกลถึงฮาวายญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ภัยพิบัติยังสร้างปรากฏการณ์ลูกโซ่ที่เรียกว่าริยิโยโซเมื่อดินถล่มขนาดใหญ่ลงมาปิดกั้นทางระบายน้ำของทะเลสาบริยิยัวทำให้มวลน้ำมหาศาลกว่า 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรถูกกักไว้วิศวกรและชาวเมืองต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อขุดช่องระบายน้ำป้องกันไม่ให้เมืองวันดิเวียถูกมวลน้ำกลืนกินหายไปจากแผนที่เหตุการณ์นี้บังคับให้ชาวชิลีต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับแผ่นดินที่พร้อมจะสั่นคลอนได้ทุกเมื่อจากบาดแผลที่ลึกซึ้งในอดีตชิลีได้เปลี่ยนความหวาดกลัวให้เป็นวัฒนธรรมแผ่นดินไหวที่ฝังรากอยู่ในกฎหมายของการก่อสร้างนำมาสู่การสร้างสถาปัตยกรรมท้าวิกฤตที่โดดเด่นที่สุดอย่างอาคารกรันตอเรซานติอาโกตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในอเมริกาใต้ด้วยความสูง300 เมตรซึ่งตั้งตระหง่านท้าทายรอยเลื่อนมรณะในกรุงซานติอาโกเคล็ดลับความแข็งแกร่งของอาคารนี้คือการผสานความยืดหยุ่นเข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูงวิศวกรใช้แกนกลางคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นเหมือนกระดูกสันหลังร่วมกับโครงสร้างคานยื่นเพื่อต้านทานแรงแผ่นดินไหวโดยอาศัยความเหนียวของโครงสร้างในการสลายพลังงานแผ่นดินชิลียังมีกุญแจดอกสำคัญที่ไขความลับการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตย้อนกลับไปในปี 1835 ชาร์ลส์ดาร์วินนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษได้เดินทางมาเยือนชิลีด้วยเรือสำรวจ HMS Beagle ระหว่างการปีนเทือกเขาแอนดีสเขาได้พบกับสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่นคือฟอสซิลของเปลือกหอยและสัตว์ทะเลที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาสูงกว่า 3,000 เมตรประจวบเหมาะกับที่ดาร์วินนั้นได้เป็นพยานในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองกอนเซปซิออนซึ่งทำให้ชายฝั่งยกตัวสูงขึ้นจากระดับน้ำทะเลหลายฟุตในพริบตาเหตุการณ์นี้เชื่อมโยงอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกันทำให้เขาตระหนักว่าเทือกเขาที่สูงตระหง่านแท้จริงแล้วเคยอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรและถูกพลังงานลี้ลับใต้โลกผลักดันขึ้นมาอย่างช้าๆตลอดระยะเวลาหลายล้านปีแนวคิดเรื่องห่วงเวลาอันยาวนานทางธรณีวิทยานี้เองที่มอบกรอบเวลาอันสมเหตุสมผลให้กับการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกลายเป็นรากฐานอันมั่นคงให้กับทฤษฎีวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกทางธรรมชาติในเวลาต่อมา
ลึกลงไปใต้เปลือกโลกแมกมาที่เดือดพล่านได้ให้กำเนิดภูเขาไฟกว่า 2,000 ลูกในชิลีหนึ่งในความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่คือโอโคสเดลซาลาโดภูเขาไฟที่ยังมีพลังที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูง 6,893 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลสิ่งที่ทำให้ภูเขาไฟลูกนี้น่าพิศวงคือการค้นพบทะเลสาบขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตรซ่อนตัวอยู่บนความสูงเกือบ 6,500 เมตรท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดและออกซิเจนเบาบางน้ำในทะเลสาบนี้ยังคงสถานะของเหลวได้เพราะได้รับความร้อนจากกิจกรรมใต้พิภพและสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องตื่นตะลึงคือการพบแบคทีเรียกลุ่ม Extremophile ที่ทนทานต่อความเป็นกรดและความร้อนสูงอาศัยและย่อยสลายสารอินทรีย์อยู่ในนั้นทะเลสาบแห่งนี้จึงเป็นเสมือนหลักฐานที่ทำให้เข้าใจได้ว่าสิ่งมีชีวิตอาจดำรงอยู่ได้ในสภาวะสุดขั้วบนดาวเคราะห์ดวงอื่นเรื่องราวของภูเขาไฟในชิลีสะท้อนความย้อนแย้งที่งดงามแม้ภูเขาไฟจะเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่คอยคุกคามชีวิตแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเท่าฐานที่พ่นออกมาและสะสมนับพันปีได้ก่อตัวกลายเป็นดินที่เรียกว่าแอนดิซอลหรือดินภูเขาไฟดินประเภทนี้มีความพรุนสูงกักเก็บน้ำได้ดีและอุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญอย่างฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมวัฏจักรแห่งการทำลายล้างนี้เองที่เป็นผู้สร้างหน้าดินอันอุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงการเกษตรในภาคกลางและภาคใต้ของชิลีจนกลายเป็นแหล่งผลิตไวน์และผลไม้ส่งออกระดับโลกดินแดนที่ดูแห้งแล้งและกันดารที่สุดกลับซ่อนขุมทรัพย์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกเอาไว้บริเวณทะเลทรายอาตากามาเป็นที่ตั้งของเอสคอนดีดาเหมืองทองแดงแบบเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกหลุมขนาดยักษ์นี้กว้างใหญ่จนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากอวกาศในแต่ละวันมีการเคลื่อนย้ายวัสดุมากกว่า 1.2 ล้านตันผลิตทองแดงป้อนสู่ตลาดโลกถึง 5% ของอุปทานทั้งหมดอีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ของเมืองนี้คือนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนท่ามกลางทะเลทรายที่ขาดแคลนน้ำเมืองแห่งนี้ลงทุนมหาศาลในระบบกันน้ำทะเลเพื่อหยุดการดึงน้ำจืดจากธรรมชาติมาใช้และขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียน 100% พร้อมการใช้รถบรรทุกไร้คนขับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดซึ่งทรัพยากรจากใต้ดินของชิลีมีบทบาทเป็นตัวกำหนดอนาคตทองแดงถูกใช้เป็นเส้นเลือดใหญ่ในโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงและมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ชิลียังมีไพ่ตายอีกใบนั่นคือลิเธียมชิลีตั้งอยู่ในสามเหลี่ยมลิเธียมโดยครอบครองปริมาณสำรองถึง 36% ของโลกรัฐบาลชิลีได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้จึงออกกลยุทธ์ลิเธียมแห่งชาติซึ่งเป็นการพลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมโดยดึงภาครัฐเข้ามาถือหุ้นใหญ่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ปัจจุบันสัมปทานเดิมของเอกชนนั้นยังคงดำเนินอยู่จนกว่าจะหมดสัญญาในปี 2030 และ 2043 โดยมีกลยุทธ์ที่ไม่ใช่แค่การขุดทรัพยากรไปขายแต่มีการใช้ภาคบังคับให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมการสกัดลิเธียมโดยตรงเพื่อรักษาระบบนิเวศทางน้ำพร้อมผลักดันให้ชิลีเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่ในอนาคตทรัพยากรเหล่านี้จึงเป็นอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญของศตวรรษที่ 21ภูมิประเทศที่สุดขั้วของชิลีพาเราข้ามขอบเขตจากพื้นโลกสู่อวกาศทะเลทรายอาตากามาบางพื้นที่ไม่เคยมีหยดน้ำฝนสัมผัสนานหลายศตวรรษรังสีอัลตราไวโอเลตที่แผดเผาทำให้ที่นี่มีสภาพใกล้เคียงกับดาวอังคารมากที่สุดองค์การนาซาจึงเลือกที่นี่เป็นห้องปฏิบัติการธรรมชาติในโครงการ ARED เพื่อทดสอบรถหุ่นยนต์โรเวอร์และสว่านเจาะสำรวจลึก 2 เมตรฝึกซ้อมการค้นหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวดาวอังคารเหนือขึ้นไปบนที่ราบสูงชาจันตอที่ระดับความสูงกว่า 5,000 เมตรท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอกและความชื้นทำให้ที่นี่เป็นที่ตั้งของอัลมากล้องโทรทัศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเสาอากาศ66ชุดที่ทำงานร่วมกันอัลมาสามารถมองทะลุกลุ่มฝุ่นควันหนาทึบในอวกาศค้นพบจานก่อกำเนิดดาวเคราะห์ตรวจจับองค์ประกอบทางเคมีในกาแล็กซีอันไกลโพ้นและเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์ถ่ายภาพหลุมดำได้เป็นครั้งแรกในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้เครื่องมือล้ำสมัยส่องจักรวาลท้องฟ้าของชิลียังเป็นศูนย์กลางของปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันอาจยังตามไม่ทันชิลีมีอัตราการรายงานการพบเห็น UFO หรือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์
บ่อยครั้งจนรัฐบาลต้องตั้งหน่วยงานทหารขึ้นมาตรวจสอบอย่างเป็นทางการในเมืองซานเคเมนเต้ปรากฏการณ์นี้หลอมรวมเข้ากับวิถีชีวิตจนมีการจัดตั้ง UFO Trail เส้นทางความยาว19ไมล์ที่ทอดตัวผ่านเทือกเขาแอนดิสจุดหมายปลายทางสำคัญคือเอลเอ็นลาทูริยาโตลานหินบาซอลต์ทรงเหลี่ยมขนาดมหึมาที่วางเรียงรายกันราวกับลานจอดเครื่องบินแม้ว่านักธรณีวิทยาจะเชื่อว่าเป็นรอยแตกตามธรรมชาติแต่ว่าชาวบ้านและนักวิจัยเรื่องลี้ลับทั่วโลกต่างตั้งคำถามว่านี่อาจจะเป็นฐานทัพของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเศษซากของอารยธรรมโบราณที่หายไปดินแดนแห่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าไม่ว่าธรรมชาติจะท้าทายด้วยความสุดขั้วเพียงใดมนุษย์ก็สามารถเรียนรู้ปรับตัวและไขว่คว้าความจริงได้เสมอชิลีจึงเป็นทั้งจุดเริ่มต้นของการค้นพบและเป็นพรมแดนที่รอให้เราเดินทางไปสำรวจค้นพบเรื่องราวใหม่ๆได้อยู่เสมอครับ